เจ็บหรือเปล่าคะเขาพูดกับเจนนี่ด้วยเขาพูดกับเจนนี่รู้เรื่องแล้วเจนนี่เป็นสัตว์ประเภทเดียวกันกับหมูกับหมาเก่งมากเลยนี่เอาให้เขาสิคะเจนนี่เขาไปนั่งตักเจนนี่ให้น้องตัวมีเขานี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะตัวผู้ใช่ไหมคะที่มีเขาเป็นตัวผู้ไม่มีเขาก็เป็นตัวเมียไม่มีเขาเป็นตัวเมียใช่ไหมคะโอเคเขามีชื่อไหมคะไม่มีค่ะจับด้วยนะตายแล้วเขาได้ไงคะกระต่ายนะคะหนูยักษ์นี่หนูยักษ์น่าจะเป็นหนูยักษ์ผสมกระต่ายใช่ไหมใช่เหมือนขึ้นนึงมันเหมือนกระต่ายขึ้นนึงเหมือนหนูเลยแกะนะคะแปะผู้ชายตัวผู้น่าจะ1 2 3 หรือ 4 ตัวแล้วทั้งหมดเป็นผู้หญิงนะคะไม่รู้คือเรื่องอะไรนะ
างสวยมากเลยเขามีกี่ตัวคะเนี่ย หางนกยุงเหรอคะไม่ใหญ่ โอเคเห็ดนะคะจระเข้เขากำลังนอนใกล้เราที่สุดเลยนะคะ You think they sleep, but they're awake. We sleep, we acting sleep, but we Yeah, not sleep that's right how they hunt. That's how they get food. Then look at me. Watch, you put a stick on it. โอเค ไปกันเลยค่ะ หนึ่งสองไปเลยวิ่งสองสามไปเลย อ้าว ไปได้ค่ะ ไป